สวัสดีครับนี่คือแชร์สุดแชร์ครับเก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับเพราะแชร์ดูแชร์เชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตฮะคือช่วงเวลานี้ตอนนี้ครับผมเลยชวนแขกเชิญ2ท่านฮะมาร่วมบันทึกเวลาปัจจุบันลงในแคปซูลการเวลาและวันนี้แขกเชิญมี2คนสวยไม่ยิ่งก่อนกันครับอิงฟ้าและชาร์ลอตจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อิงฟ้าเคยมาแชร์ดูแชร์กับพี่แล้ว ครับผม แล้ววันนั้นเราคุยกันสนุกสนานมากมายพอสมควรวันนี้ผมเชิญสุภาพสตรีชุดสีดำอีก1คนมานะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะอยากมามาก ยินดีเช่นเดียวกันครับชาร์ลอตครับวันนี้เรามาคุยในคอนเซปต์แคปซูลการเวลามาบันทึกเรื่องราวปัจจุบันที่มีความหมายของคุณลงในแคปซูลการเวลานะครับแล้วก็พี่ส่งการบ้านให้ทั้ง2คนไปถามว่าอยากจะบันทึกเรื่องราวอะไรของตัวเองในตอนนี้บ้างและข้อแรกคือเรื่องของโมเมนต์คือเราให้บันทึก3โมเมนต์สำคัญในช่วงเวลาปัจจุบันหรือช่วงเวลาในความทรงจำที่ยังเป็นปัจจุบันอยู่แล้วเรารู้สึกว่านี่คือโมเมนต์ที่น่าจะฝังไว้ในแคปซูลการเวลาเรามาเริ่มจากคุณชาร์ลอตนะคุณชาร์ลอตเขียนมาซึ่งถ้าใครเป็นแฟนชาร์ลอตครับก็จะรู้ว่านี่คือไม่น่าจะพ้นเรื่องนี้ฮะข้อแรกคือกระต่ายมาอ้อนข้อ2คือเป็นที่รู้จักมากขึ้นทำไม2เรื่องนี้ถึงมีความหมายกับชาร์ลอตในวันนี้ฮะรู้สึกว่าด้วยความที่หนูมีเลี้ยงกระต่ายมานานมากนะคะผ่านอะไรกันมาค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายทั้งแบบเรื่องดีเรื่องไม่ดีต่างๆก็ยังแบบมีน้องมาคอยฮีลใจเราในทุกๆวันเพราะว่าถ้าพูดถึงคือหนูตัวคนเดียวด้วยไม่ได้มีครอบครัวมาอยู่ด้วยไม่ได้มีพี่น้องมาอยู่ด้วยคือตัวคนเดียวมาตลอดอย่างเงี้ยจนกระทั่งไปซื้อน้องกระต่ายมาแล้วรู้สึกเป็นความผูกพันที่ดีเพราะว่าต่อให้จะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่แค่กลับมาเจอเขาหรือว่าแค่เขาวิ่งมาหาวิ่งมาอ้อนหรือว่าให้เรามาลูบหัวเราก็คือหายเหนื่อยแล้วในวันนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าน้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตหนูลองลงมาจากแบบพ่อแม่ด้วยซึ่งถ้าสมมติใครตามสัมภาษณ์ชาร์ลอตมาช่วงนึงจะพบว่าช่วงที่เรามีปัญหาเยอะๆเนี่ยแล้วเป็นช่วงเวลากับที่กระต่ายไม่สบายน้องกระต่ายไม่สบายแล้วก็เขาเหมือนรู้ใช่เหมือนเขารู้หนูว่าจริงๆสัตว์ทุกตัวเขารู้ว่าแบบเจ้าของเขารู้สึกยังไงถ้าเราเศร้าหรืออะไรเขาจะมีเซนส์ของเขาเอง จะมีเซนส์ของเขาเองจะมีเซนส์ของเขาเองที่แบบว่าจะวิ่งมาหาเราหรือว่าจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบถ้าไม่เจอเรื่องแย่หรือเรานั่งร้องไห้หรือแค่ดูหนังเราร้องไห้อย่างเงี้ยเขาเห็นเราร้องไห้เขาก็จะแบบวิ่งมาหาเราอาจจะไม่ได้แสดงออกบ่อยขนาดนั้นหรือว่าไม่ได้แสดงออกชัดเจนแต่แค่ก็คือเรารู้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยแบบทุกนี้ก็ตั้งใจทำงานแบบว่าอยากให้น้องแบบสุขสบายให้ได้มากที่สุดโอ้โหชอบเลยอยากให้น้องสุขสบายพี่ว่าปัจจุบันน้องก็สุขสบายแล้วอยากให้เป็นกระต่ายที่โชคดีที่สุดละกันอย่างเงี้ยคือวันนึงถ้าแบบน้องไม่อยู่แล้วก็คือเราก็จะไม่เสียดายเสียใจแหละแต่คงไม่เสียดายกับสิ่งที่แบบทำลงไปกับน้องอะไรเงี้ยและอีกเรื่องนึงคือเป็นที่รู้จักมากขึ้นอันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าชาร์ลอตเองก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆทำไมถึงเขียนคำนี้ในเวลานี้เป็นช่วงที่หนูรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะประกอบให้หลายๆคนได้รู้จักหนูมากขึ้นไม่ใช่แค่ในกลุ่มของแฟนคลับหรือว่าในกลุ่มของแฟนนางงามมิสแกรนด์แต่รวมไปถึงแบบพี่ๆน้องๆแฟนคลับของท่านอื่นๆที่เขาแบบแวะเวียนมาชมแวะเวียนมาดูผลงานรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากกว่าเดิมแล้วไม่ใช่แค่แบบในกลุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหมายความเนื้องานเราหลากหลายขึ้นด้วยไหมครับเนื้องานหลากหลายด้วยแล้วก็ชิ้นงานหรือผลงานที่เขาเรียกว่าเหมือนบูมขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนแบบหันมาสนใจทั้งตัวผลงานแล้วก็ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวนักแสดงท่านอื่นๆเลยรู้สึกว่ามันเริ่มแล้วเหมือนแบบมันเริ่มได้ไปในจุดที่เราอยากจะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจุดที่หลายๆคนรู้จักเรามีงานมากขึ้นหรือว่ามีผลงานชิ้นเอกสักชิ้นนึงที่แบบเป็นตัวเราหรือว่าทำให้คนรู้จักเราได้มากขึ้นด้วยซึ่งผมว่าผลงานชิ้นเอกอันหนึ่งคืออันที่เราจะคุยกันหลังจากนี้แหละผลงานปลายปีน่าจะเป็นชิ้นเอกของคุณทั้ง2คนด้วยแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นเรามาดูโมเมนต์ของคุณอิงฟ้าคุณทายได้ไหมว่าเขาจะเขียนเรื่องอะไรบ้างหนูว่าครอบครัวกับน้องสุนัขก็สำคัญพอๆกันเลยค่ะอิงฟ้าเขียนมา3เรื่องครับเรื่องแรกที่เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุด1คือตอนประกวดร้องเพลงแล้วหันไปเจอคุณพ่อคุณแม่ในวงเล็บตอนเด็กข้อ2ประกวดนางงาม MTI ในวงเล็บอินโดนีเซียและข้อ3คือถ่ายภาพยนตร์วิมานหนามจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครตามมาข้อ1ข้อ2เนี่ยมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นมิชชั่นไมล์สโตนของอิงฟ้าจะเล่าถึงมันบ่อยๆการร้องเพลงตอนเด็กและหันไปเจอคุณพ่อคุณแม่ณวันนี้มันยังมีความหมายกับเราขนาดไหนบ้างก็มีมากๆนะคะหมายถึงว่ามันไม่ได้เป็นแค่การแบบหันไปแล้วไปเจอเขาอยู่แต่ว่าภาพความทรงจำนะตอนนั้นนะมันยังคงแบบชัดเหมือนเป็นเพลงแหละภาพจำมันยังคงชัดเจนคือเราหันไปช่วงเวลาที่เราไม่ได้ชนะประกวดร้องเพลงไม่เคยชนะเลยมา15 ปีใช่ไหมคะ
18 ปีเพราะเราหันไปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วเราเจอเขาแบบว่าอุ้ยเก่งละดีละอะไรเงี้ยมันเลยเป็นภาพจำให้เราจนณปัจจุบันที่เราอายุเท่านี้แล้วไม่ว่าเราจะผิดพลาดเราจะล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยในการประกวดหรือในการทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมีการแข่งขันอะเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันดีแล้วแม้กระทั่งตอนที่เราไปประกวด The Voice อย่างเงี้ยเราไม่ได้เข้ารอบลึกเหมือนรอบแรกออดิชั่นผ่านแต่หนูหันไปเนี้ยไม่ได้เจอเขาแล้วแต่เป็นพี่สาวแทนแต่แบบภาพจำเรามันยังเหมือนแบบเฮ้ยเรายังจำได้ว่าถ้าวันนี้ยังมีเขายืนอยู่ก็คงดีนะอะไรเงี้ยเหมือนคนสำคัญไม่อยู่แล้วแต่ไม่เคยหายไปไหนความรู้สึกมันยังชัดเจนอยู่แล้วประกวดนางงามที่อินโดอันนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดอันนี้คือเรื่องจริงจริงเพราะว่าก่อนที่จะไปคือโดนดราม่าหนักมากหนักมากๆเลยมีถึงขั้นแบบว่าอยากให้ถอดตำแหน่งอยากให้ปรับเปลี่ยนเรื่องตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันที่เราไปประกวดอินโดเนี่ยเหมือนหนูก็พยายามพูฟตัวเองทุกอย่าง1 เดือนที่อยู่ในการเก็บตัวที่อินโดนีเซียอะไรเงี้ยจนกลายเป็นว่าคนไทยแบบหันมาเชียร์เราเยอะมากจากที่เราโดนด่าเนี่ยมันกลายเป็นคนที่ทุกคนรักกลายเป็นคนที่เห็นไหมว่าเนี่ยน้องเขาอย่างนี้อย่างนี้กลายเป็นคนเข้าใจเราโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพูดอะไรมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอันนี้สอนให้เรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มันเกิดเรื่องอะไรก็ตามเราจะทำให้เห็นมากกว่ามานั่งพูดแบบมานั่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นมายสโตนของคือถ้าชีวิตคนเราเป็นเขียนเป็นมายสโตนเป็นข้อๆนะเขาเวลาเราคุยกันจะมีเรื่องแบบนี้พี่เชื่อว่า2อันนี้เป็นมายสโตนที่จะไม่ถูกปักดึงหมุดออกจากชีวิตอิงฟ้าแน่ๆพอพูดด้วยความรู้สึกแบบแพชชั่นเหมือนเดิมเสมอซึ่งนำมาสู่การแสดงปีนี้ต้องบอกว่าเป็นปีของแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปีแห่งการเป็นนักแสดงของอิงฟ้าตั้งแต่มังกรคณิกาตั้งแต่เรามาถึงวิมานน้ำที่คุณเขียนมาในข้อนี้วิมานน้ำทุกคนดูไปแล้วผ่านมาพักนึงแล้ว impact มันสำหรับเราที่มันกระแทกเราจริงๆถ้าไม่นับเรื่องรายได้ไม่นับอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างเยอะค่ะคือหมูนี่เป็นตัวละครที่หนูออกยากมากที่สุดในบรรดาที่เราแบบถ่ายมาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้หนูเข้าใจการแสดงแบบถึงแก่นแท้จริงๆว่าการที่เราสร้างอีกตัวตนขึ้นมาในตัวตนอิงฟ้าหรือว่าตัวตนของเราอะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราไปแสดงโอเคเราก็คิดว่าเราทำดีแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่ได้เชื่อแต่อันเนี้ยมันเหมือนเราเชื่อจริงๆแล้วเอาชนะใจตัวเองได้ว่าเฮ้ยเรามาสายนี้ได้อะเราทำได้นะเว้ยอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกองมันมีหลากหลายมากมันมีถึงขั้นที่แบบมานั่งคิดว่ากูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยคือมันเหนื่อยมากทั้งเหนื่อยทั้งอะไรแต่ว่าทุกคนก็เหนื่อยไปพร้อมๆกันจนวันที่เราจะปิดกองหนูไปถ่ายกันที่มันเป็นโซนเป็นสวนทุเรียนที่ไกลจากผู้คนมากมายแบบอยู่ในที่ไม่ค่อยมีสัญญาณอะไรเงี้ยแล้ววันที่หนูไปยืนอยู่ที่บ้านหลังนั้นแบบกำลังจะลาตัวละครอะไรเงี้ยว่าแบบขอบคุณนะที่เพราะหนูอยู่เป็นการถ่ายที่อยู่ที่นั่น1 เดือนโดยที่เราไม่ได้กลับไปแบบอะไรเงี้ยคืออยู่กับมันเลยอยู่กับตัวละครใน1 เดือนสีผิวเปลี่ยนเลยใช่ค่ะทุกอย่างก็คือแล้วก็จำได้ว่าร้องไห้หนักมากแบบคือผูกพันกับตัวหมูมากๆด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพูดได้เดี๋ยวก็จะร้องไห้อย่าเพิ่งร้องเดี๋ยวร้องอีกหลายๆตอนที่เราเขียนอยู่ตรงนี้เริ่มใจเย็นในส่วนของวิมานหนามเนี่ยที่อิงฟ้าเขียนมามันจะเป็นคำว่าถ่ายภาพยนตร์ถ้าเราพาลงลึกไปกว่านั้นนิดนึงครับว่ามันมีเบื้องหลังในมุมไหนที่วันนี้มันเป็นช่วงปลายปีแล้วหลายคนน่าจะดูภาพยนตร์เรื่องนี้ไปแล้วมันมีเรื่องอะไรที่มันแบบอยู่ในสะเก็ดความทรงจำของเราหรือมันเป็น impact ระหว่างการถ่ายทำที่อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเล่าก็ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นไหมครับมีเยอะค่ะจริงๆเนี่ยคือเหตุการณ์ในเรื่องนี้ถือว่า Amazing มากๆเรื่องนี้ใช้นักแสดงน้อยค่ะนักแสดงหลักน้อยแล้วก็ความผูกพันที่มันเกิดในกองไม่ว่าจะเป็นแม่สีดาเป็นเจฟเป็นเก่งหรือว่าเป็นพี่เต้ยอะไรเงี้ยคือทุกคนมันเหมือนแบบเราไปสู้ไปด้วยกันฉากที่หนูรู้สึกแบบตาตึงใจหนูมากที่สุดเลยคือฉากที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องที่มีการปะทะกันกับเจฟอะไรเงี้ยคือฉากนั้นนะหนูสู้กันตั้งแต่ตอน4 ทุ่มจนจะตี 5:30ที่หนูฟัดเวียงคือพี่บอสเนี่ยเป็นผู้กำกับแล้วเขาก็จะไปอีกคืออยากเห็นเราทั้งคู่ไปกันสุดแล้วเราจังหวะที่เราเห็นเจฟไม่ไหวละคืออุปสรรคฉากเนี้ยเยอะมากไม่ใช่แค่วันเดียวแล้วจบก่อนตี 5:30นี้ยังไม่จบนะคะปัญหาคือหมดแรงกันทั้งคู่แล้วก็ความที่ฟันแบบมีทั้งอุปกรณ์มีดนั่นนี่นู่นแล้วคือเจฟเขาก็จะมีแผลที่มือแล้วเหมือนเขาก็เป็นลมไป
จังหวะที่เขาเป็นลมกันทุกคนก็แบบโอ๊ยจะทำยังไงดีคือมันจะอีกนิดเดียวฉากมันก็จะจบแล้วแต่เราตกลงกันว่าโอเคเราเอาแค่นี้พอนักแสดงไม่ไหวแล้วเราก็เลยต้องข้ามมาถ่ายกันอีกวันหนึ่งซึ่งอีกวันหนึ่งก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันค่ะหนูเห็นจังหวะที่เจฟแบบไม่ไหวแล้วแน่ๆคือได้แต่ส่งมองหน้ากันแล้วก็เอ้ยสู้นะเว้ยต้องไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่งั้นฉากนี้มันแบบไม่จบแล้วมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอะไรเงี้ยทั้งที่ในใจหนูว่าทั้งสองคนคือจะร้องไห้แล้วอะคือมันเหนื่อยมากจริงบวกกับโลเคชั่นตรงนั้นทั้งคันทั้งยุงแล้วก็ตอนกลางคืนจังหวัดนั้นนะคือหนาวมากทั้งหนาวแล้วก็เลือดที่มันแห้งแล้วมันติดผมแล้วมันเจ็บแล้วมันโอ้โหอยากจะกรีดมากสรุปเราก็รีชูตกันไปหลายรอบกว่าจะได้ออกมาในเลเวลนั้นอะไรเงี้ยอันนั้นนะคือจุดฉากที่เรารู้สึกว่ากูมาทำอะไรตรงนี้วะคือมันเหนื่อยมากแบบทำไมทั้งเขาและเราอ่ะคือแบบทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะอะไรเงี้ยแต่พอมานั่งดูที่มอนิเตอร์อย่างเงี้ยมันสุดจริงมันได้คำตอบในคำถามเมื่อกี้ใช่รวมถึงแบบแม่สีดาเองอะไรเงี้ยที่คือถ้าหลายๆคนที่รู้จักแม่สีดาก็จะรู้ว่าแม่เขาเสียลูกชายไปแล้วในฉากที่จะต้องเป็นพี่เต้ยที่อยู่ในโรงศพที่เป็นลูกชายคือแม่เขาแบบณตอนนั้นคือหนูร้องไห้เพราะว่าหนูแบบสงสารเขามากคือเขาอินจนแล้วเป็นคนที่สอนหนูว่าถ้าจะร้องไห้ลูกอย่าเบ่งมันออกมาลูกต้องรู้สึกมันจริงๆถ้าสมมติว่ามันไม่มาจริงๆอ่ะเขาจะส่งต่อให้ส่งน้ำตาต่อน้ำตาเงี้ยคือก็แค่จับมือกันเนี่ยเราก็มองหน้ากันแล้วหนูไปเลยอ่ะแล้วก็คือในฉากนั้นก็คือโฟลว์แล้วเร็วแล้วความช่วยเหลือกันในกองมันดีมากจนเราลืมความเป็นเจฟลืมความเป็นเก่งลืมความเป็นแม่สีดาและนี่คือแม่แสงนี่คือทองคำที่มาใช้อยู่ชีวิตด้วยกันเดือนหนึ่งจนมันเกิดวิมานน้ำขึ้นมาอะไรเงี้ยฟังแล้วขนลุกมันเหมือนพลังของนักแสดงที่มันส่งให้กันแล้วบ้านหลังนั้นคือสร้างขึ้นมาด้วยจริงๆมันเป็นลานโล่งๆแล้วเขาก็ใช้เวลา1 ปีที่สร้างขึ้นมาทุกอย่างมันคือความทรงจำที่แบบนั่นแหละวันนั้นที่หนูจะร้องไห้เพราะว่าเหมือนแบบหนูไม่รู้ว่าเขาจะลื้อออกหรือเปล่าแต่สุดท้ายคือเหมือนเจ้าของเขาเปิดให้คนมาเยี่ยมมาดูอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกเรานึกว่าถ้าเขาลื้อไปคือตรงนี้มันจะหายไปแล้วนะหรือแบบโลกวิมานน้ำมันจะหายไปแล้วอะไรเงี้ยมีโอกาสกลับไปเยี่ยมโลกใบนี้บ้างหรือยังมีวางแผนจะไปบ้างไหมก็มีค่ะชาร์ลอตน่าจะได้ไปดูหนังเรื่องนี้เวลาเราไปหาผู้ชมเห็นพี่คนหนึ่งที่เราเห็นมาตลอดในจอนั้นเป็นไงฮะเอาเป็นแบบว่าในช่วงแบบแค่คนดูเห็นพี่ฟ้าคือแบบว่ามันมาเขามาไกลมากๆเลยมันไม่ใช่แค่จอทีวีแบบสี่เหลี่ยมที่ห้องแต่นี่มันคือภาพยนตร์ที่คนต้องเสียเงินมาดูแล้วคือทุกวันนี้คือกวาดรายได้แบบไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยคือยินดีกับพี่เขามากๆแล้วก็รู้สึกว่าพอดูจบหลายคนจะบอกว่าโอ้ยดูแล้วมันดิ่งมันดูมันเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไหนมันจะสักแค่ไหนกันเชียวอะไรอย่างเงี้ยก็พอดูเสร็จปุ๊บเข้าใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจแล้วจริงๆก็แบบบางทีชีวิตมันคืออีกนิดเดียวมันจะถึงจุดที่เรามีความสุขแล้วมันต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบดึงเรากลับมาซึ่งมันเจอกับทุกคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราเหมือนเขาเล่นกับใจคนดูไปด้วยนิดนึงกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยว้าวมันเป็นเมจิกโมเมนต์ของคนเป็นนักแสดงเท่านั้นน่ะเนี่ยเราไม่เข้าใจเท่ากับคนที่นั่งอยู่ตรงนี้หรอกแล้วสิ่งที่หนูรู้สึกผิดมากๆเลยในตัวหมูก็คือตอนที่เราถ่ายเราก็อินกับตัวบทละครของหมูเพราะหนูไม่รู้เวลาเราถ่ายเราก็จะอยู่แค่เฉพาะซีนที่เราถ่ายแล้วเราไม่ได้ดูซีนเจฟกับเก่งหรืออะไรที่เขาเล่นกันเพราะฉะนั้นหนูก็จะเข้าใจแค่ในโลกของหมูเขาตั้งใจให้หนูแบบไม่รู้ด้วยเพื่อที่เราจะได้เป็นหมูแล้วไม่มีความเห็นใจไม่มีความสงสารหรือเราเห็นใจแต่ตัวเองเห็นแต่โลกของตัวเองแล้ววันที่หนูได้ดูภาพรวมจริงๆคือวันที่หนังฉายเรามานั่งดูแล้วแบบคือจริงๆอยากจับมือเจฟแล้วแบบเฮ้ยขอโทษนะคือแบบ เราไม่รู้เลยว่าทำอะไรกับเธอเหรอทำไมหมูมันทำอย่างนี้วะแล้วหมูมันรู้ไหมเนี่ยว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยได้คุยกับเจฟไหมได้คุยแล้วก็ยังมีแบบว่าวันที่ยังจำได้เลยว่าพอออกมาจากโรงก็คือแบบกอดกันแบบเป็นแบบโรเพื่อนแบบเฮ้ยเราจบแล้วเว้ยแบบผ่านมันมาเรื่องนี้ได้เราไม่กลัวเรื่องอื่นแล้วมันคุ้มค่ามากๆครั้งหนึ่งในชีวิตของเราแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเจฟด้วยของเก่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสในอนาคตได้โอกาสกลับไปบ้านหลังนั้นอย่าลืมถ่ายรูปลง Instagram มาแท็กมาให้เราดูหน่อยว่าคุณได้กลับไปในโมเมนต์ที่เล่าให้เราฟังแล้วอยากไปมากค่ะ
ใช่คิดว่าถ้าเขายังไม่ลือไปไหนนะคะ มีโอกาสก็อยากกลับไป ก็คงคิดถึงหมูมากๆ เช่นเดียวกัน มันเป็นปีแห่งการแสดง อืม ของอิงฟ้าอย่างชัดเจนแล้วก็คุณได้รางวัลมาบ้างแล้วเพราะคุณเคยเล่าว่าเป็นนางงามก็อยากได้มงเป็นนักแสดงก็อยากได้รางวัลผ่านมิชชั่นนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันถึงมิชชั่นใหม่ๆแต่การแสดงดำเนินยังจะร้องไห้อยู่เหรอ กำลังสลัด ก็จะยอดเยี่ยม โอเค ปล่อยมันร้องออกมาเลยครับไม่เป็นไรมันเป็นปีแห่งการแสดงเพราะมันทอดยาวมาซีรีส์อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ ซึ่งคราวนี้คุณสองคนจะได้เดินทางมาด้วยกันนะครับก็คือหยดฝนกลิ่นสนิมซึ่งต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเติบโตขึ้นมากหน่อยของชาร์ลอตในความรู้สึกของคนดูนะ ค่ะ เพราะว่าคุณปีนี้คือเล่นมาแบบเขาเรียกว่าเคี่ยวกรามเหมือนกันแต่ของการร่วมงานของสองคนนี้เรื่องนี้น่าจะเป็นสีใหม่ๆที่คนดูจะได้เห็น อยากให้สองคนเล่าถึงความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยฮะเป็นยังไงบ้างครับชาร์ลอตก่อน สำหรับหนูรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ยูริแนวใหม่ที่ ครับ ยังไม่อาจจะเคยมีแต่ว่าหนูอาจจะไม่เคยเห็นในวงยูริเพราะว่าพูดถึงก็คือยูริเพิ่งจะแบบมาบูมแบบสูงหนักๆเลยก็คือช่วงแบบ 2-3 ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนด้วย ซึ่งดีใจที่ได้อิงลอดไปเล่น เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกว่าแบบถ้าเราสองคนไปเล่นแนวหวานใสๆเลยเนี่ยหนูนึกภาพออกไหมนึกภาพออกแต่มันคงไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น ครับ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตัวเนื้อเรื่องตัวนิยายเรื่องเนี้ยมันเหมือนแบบเราสามารถเข้าถึงมันได้โดยที่หนูใช้เวลาเวิร์กช็อปประมาณ2 เดือน ถ้าพูดถึงตัวเวิร์กช็อปตัวเองนะ ครั คะ บ แต่ว่าถ้าเวิร์กช็อปทั้งเรื่องเนี่ยหนูใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนประมาณนั้นค่ะแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคนเด็กก็สามารถที่จะดูได้ผู้ใหญ่ดูได้มันสามารถตีแผ่ในเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทย อาจจะยังไม่ได้ได้รับการแก้ไขหรือว่าอะไรเงี้ยนี่ก็คือเป็นเหมือนแบบอีกหนึ่ง เมสเซจ เมสเซจหนึ่งที่จะสามารถส่งต่อให้กับแบบหลายๆคนที่ดูเรื่องนี้ได้ รู้สึกยังคงอินกับตัวละครมากๆกับตัวเชอรันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอเนาะเป็นคุณหมอนิติเวชใช่ไห นิติ ม เว ผ ช มใช้คำนั้น และอีก ใช่ ฝั่งหนึ่งคือคุณตำรวจ สารวัตรใช่ คุณสารวัตรเป็นไงบ้างฮะเรื่องนี้ โอ้โคตรเหนื่อย ทั้งคำแรกเลยนะ โคตรเหนื่อย โค เล ตรเหนื่อย ย เหรอ เพราะว่าคือแต่มันเหนื่อยอะค่ะมันถูกต้องแหละ ครับ เพราะว่ามันถึงจะรู้สึกมันแบบโอ้โหนี่แหละมันเดือดอะไรเงี้ยแล้วก็ความยากคือเรื่องนี้เป็นสารวัตรด้วย อืม ความที่นักแสดงในเรื่องนี้ที่มาเล่นเป็นผู้ร้ายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะรูปร่างแบบมีสัดส่วนที่โอเวอร์กว่าเราอยู่แล้วเป็นผู้ชายใช่ไหม ครับ คะ ผม ส่วนเราคือเป็นสารวัตรเนี่ยคือยศมันก็ไม่ใช่น้อยๆแต่เราตัวเล็ก ไม่ได้อะ เราตัวเล็กด้วยตัวเล่นยังไงให้มันดูใหญ่แล้วมันดูแบบ อ่า ดูโอเวอร์แล้วดูน่าเกรงขามดูแบบดูน่ากลัวได้อะไรเงี้ย ครับ ก็เป็นโจทย์ที่ยากไปกว่านั้นก็คือ เราไม่เคยต้องมานั่งพกปืนหรือมานั่งพกอาวุธอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องคือมันต้องดูเหมือนเราพกมาแล้วประมาณ10 ปีอัพอยู่กับมันมานานแล้วก็การพกหยิบขึ้นมาจังหวะ การเกรงมือการเดินแล้วก็ปกติเราเป็นนางงามเราก็เดินทิ้งสะโพกอยู่แหละเราเป็นตัวแม่เนาะเราก็จะเดินสับ นี่เดี๋ยวนี้คือแวะชมตัวเองได้เหรอฮะ ใช่กำลังเปลี่ยนมูดตัวเอง อ๋อ อะ โอเค แล้วแบบเป็นตัวแม่แบบเดินสับๆแต่พอมันเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ มันต้องอกผายไหล่พึงห้ามทิ้งสะโพกนะ ซึ่งผู้กำกับเขาจะคอยสะกิดตลอดแบบฟ้าระวังเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะบางทีเผลอรู้ตัว ก็สนุกค่ะ เพราะว่าทั้งความเหนื่อยทั้งความมันที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้ ก็เลยกลายเป็นรูปแบบที่มันแปลกใหม่สำหรับเราสองคนด้วย ที่แฟนคลับไม่เราจริงๆเราเล่นกันมาประมาณ3 เรื่องนับเรื่องนี้คือเรื่องที่ อืม 3 เรื่องแรกก็คือ Show Me Love ครับ ไว้ใสหรือ Poppy Love อีกมาก็จะเป็นฟิลแบบซีรีส์สั้นเป็นแบบสั้นๆ ยังไม่ 4 ตอน เท่าไหร่ใช่ค่ะ มาเรื่องนี้คือกลายเป็นแบบดูโตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบการบู๊เลิฟซีนการบทที่จะต้องเข้ากันอะไรเงี้ยมันก็จะยากทวีคูณขึ้นไปอีก แต่กลับรู้สึกว่าพอเราแยกย้ายกันไปทำงานกับพี่ๆในวงการ ครับ แบบว่าคนละสายแล้วเรากลับมาเจอกันในเรื่องนี้ ก็รู้สึกว่ามันโฟล์ขึ้น ครับ อย่างเลิฟซีนอย่างเงี้ยเหมือนเราอนุญาตให้เขาอนุญาตให้เป็นเชอรันเราอนุญาตให้เราเป็นตุลแล้วเราเล่นแล้วมันเหมือนตัดอะไรหลาย ๆ อย่างออกไปแล้วมันโฟล์เลย ง่ายกว่าที่คิดไว้ใช่ เขามาอนุญาตมาถึงยอมต่างคนต่างยอมให้อยู่ตัวเองเป็นตัวละครนั้นเหรอ ใช่ใช่เพราะในเรื่องคือมันเรื่องราวสตอรี่และแบ็กกราวด์ของทั้งคู่มันหนักมาก ๆ จริง ๆ เพราะฉะนั้นเหมือนพอมันเข้าเลิฟซีนแล้วมันต้องมาให้ได้ เพราะเรื่องนี้มันจะมีความไขคดีตลอด มีความวุ่นวาย มีความแบบนั่นนี่นู่น แต่พอมันวกมาเรื่องของความรักปุ๊บอะมันต้องเอาอะมันต้องเข้าให้ได้อะไรเงี้ยเพื่อทำให้คนอินกับตรงนั้นให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนั้นถามนิดได้ไหมฮะคำว่าเลิฟซีนโตขึ้นนี่แบบเวลไหนฮะ หนักสุดตั้งแต่เล่นมาแล้ว เหรอคุณเน้นบอกหนักสุดคนนี้ถอนหายใจเฮ้ย โอ้ยเออ จะพูดยังไงดี เอาอย่างที่คิดในหัวตอนนี้เลย ก็คือแบบว่าเป็นสิ่งที่แบบคนรักกันเขาเลิฟซีนกัน แต่คือในมุมของหนูคือแบบ เราไม่ได้มาทำให้ใครดูขนาดนี้ อันนี้คือมีกล้องแบบว่าโอ้โหเต็มไปหมดแล้วคนก็คือ แต่โชคดีที่พ่วงกับพี่ปอยเขาแบบเขาเรียกว่าสกรีนคนเซฟพวกเรา ก็คือ เซฟพวกเราแล้วก็ มี มีแค่ตากล้อง แค่ ใช่ กลุ่มแค่เล็ก ใช่แล้วก็จะมีพี่เขานั่งกับเราด้วยให้เรารู้สึกแบบ comfortable ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสำหรับหนูรู้สึกว่าคงไม่มีเรื่องไหนที่หนักไปกว่าเลิฟซีนเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะรอดูดีกว่าหนู ๆ ไม่อยากพูดอะไร คือที่ผ่านมาจะอันนี้เรื่องนี้หนักสุด แต่ในอนาคตก็ไม่รู้ ไม่ ใคร แน่ จะรู้ เส้นทางของการเป็นนักแสดง ค่ะ แต่นี่คือพอตอนนี้ปุ๊บคอมเมนต์รัวนะคอมเมนต์รัวเดาแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า EP นี้ฮะจะออนวันที่ 21 พย และซีรีส์คุณเนี่ยจะออนวันที่ 23 ค่ะ สดเร้าใจสุดๆ 10 EP นะ 10 10 EP นะ ถ่ายเหนื่อยมากจ ใช่ ริงๆโหดด้วย อะไรที่มันสาหัสสุดสำหรับเราเรื่อง สำหรับ นี้ หนูเรื่องนี้หนูจำแม่นขึ้นใจเลยก็คือ1วันค่ะเริ่มถ่ายตอน6โมงเช้าเริ่มกอง6โมงเช้าเสร็จตี 3หนูถ่ายไปทั้งหมด40ซีน EP นะ 40แล้วหนูร้องไห้เลยในซีนที่แบบว่าช่วงประมาณตี 1ก็คือพี่ฟ้าจะเสร็จประมาณเที่ยงคืนตี 1ประมาณนั้นแล้วเขาก็จะกลับก่อนก็จะเหลือเรา เพราะว่าเป็นซีนที่โรงพยาบาลค่ะเป็นซีนชันสูตรทุกบอดี้แหละที่มีในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบไม่ไหวเราจะร้องไห้แบบไหนจะมีบอดี้จริงมาด้วยไหนจะอะไรอย่างงี้ด้วย ค คื น อแบ ที่ บ จริงคือ เราถ่ายกันอยู่แล้วศพจริง ๆ มารอชันสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เราถ่ายที่โรงพยาบาล โร จริ ง ง พยาบาลจริง ห้องชันสูตรจริง ๆ เตียงจริง ๆ อะไรอย่างงี้หมดเลย เขาจะมีการบอกล่วงหน้าใช่ไหมว่ามันจะเกิดโมเมนต์ ไม่มีค่ะจังหวะนั้นเรายืนกัน2คนค่ะกำลังแบบว่าถ่ายเข้าซีนอยู่หน้าห้องชันสูตรแล้วก็เขาก็เข็นมาแป๊บนึงนะครับขอเราก็ ผู้เสียชีวิตไปก่อน ใช่เราก็ไปหลบกันในห้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะเขาก็จอดรออยู่ข้างในเนี่ย เขาก็จอดรอแล้วก็แบบโอเคงั้นก็ทำหน้าที่เราให้เสร็จแล้วก็แบบว่าขออนุญาตขอถ่ายก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ 40ซีนถือว่าหนักเพราะว่ามีการโยกมาด้วยคือเหมือนมีคิวแค่2วันของโรงพยาบาลค่ะวันแรกถ่ายไม่ทันก็โยกมาวันที่2อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะจำขึ้นใจอยู่ค่ะกับเรื่องนี้ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะออนแอร์2 ที่ 2 ค่ะ ช่องทางด้วยกันให้อิงฟ้าเล่าให้พี่ฟังหน่อย ก็จะมี2ช่องทางค่ะคือช่องวัน31อย่างที่บอกคือ ไม่อยากให้คนคิดว่ายูริอ่ะมันจะต้องเป็นเฉพาะกลุ่มของสาววายหรือคนที่เป็นกลุ่มยูริแบบหญิงๆอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้มันมีมากกว่านำเสนอมากกว่าเรื่องของความรัก ครับ มันมีเรื่องไขคดีตีแผ่เรื่องสังคมความถูกต้องซึ่งจริงยังคงเห็นได้ในสังคมทุกวันนี้ของวงการตำรวจของอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้คนต่างจังหวัดดูได้ เด็กดูได้ดูได้ทุกเพศทุกวัยแล้วเป็นซีรีส์ที่คนทั่วไปสามารถพูดถึงและเมาส์มอยกันได้ว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้นะเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วนซีนอันคัทที่แฟนคลับ โดยเฉพาะแฟนคลับอิงลอดรอคอยอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้คือก่อนหน้านี้หนูจะเป็นแบบบล็อกแบ็ก บอกแบ็คครับผม ทุกเรื่องที่เล่นด้วยกันจะเป็นบล็อกแบ็กแบบเหนียมอาย บอก เขิน บอกแบ็ค อาย ยังไงฮะชาลอตฮะ ไม่แบบ เป็นฟิลแบบจ่องอะค่ะแบบฟิลแบบว่าไม่เริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะต้องเป็นฝ่ายแบบลุกเป็นฝ่ายลุกซึ่งเราไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้ไม่แบ็คบ็อกแล้ว ไม่ ใช่ บอก แล้ว แบ็ เรื่ ค อง แล้ว นี้ก็จะมีความแบบเป็นแวร์วูฟอยู่ค่ะ โอเคเห็น ใช่ ภาพเห็น ซึ่ง ภาพ ก็รอดูในอันคัตแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าอันเขาจะตัดออกมายังไง เพราะฉะนั้นคือถ้าอยากดูชัวร์ๆก็ต้องดูรอในแบบอันซีนที่ไอชีอีค่ะ ซึ่งไป190ประเทศทั่วโลก ค่ะ พูดแค่เนี้ยก็ภูมิใจแล้วอะจะมีคนเห็นผลงานของเรา190ประเทศอะโลกทุกวันนี้มันทำให้ศิลปินเขาเรียกว่าอะไรอะมีโอกาสและพื้นที่ในการที่จะแบบส่งผลงาน หนูถึงเขียนว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นอันแรกเพราะหนูรู้เลยว่าผลงานชิ้นนี้จะสามารถที่จะแบบว่าทุกคนจะได้เห็นมากขึ้นในตัวเราด้วย คุณต้องฝึกกระต่ายพูดหลายภาษานะ เขาก็รับ เตรียมตัว ถ่ายแบบอยู่นะ นี่คือเรื่องราวการเดินทางของเรื่องการแสดง ซึ่งทุกคนจะได้เห็นวันที่23 พย